วัสดีเพื่อนสมาคมนพลักษ์ไทยผมสันติกโรจะขอชักชวนเชิญมาเข้าร่วมการอบรมของสมาคมในเดือนพฤษภาคมนี้อยากจะชี้แจงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการอบรมครั้งนี้อันดับแรกคือทำไมจึงเลือกหัวข้อที่เกี่ยวกับความกังวลหรือ anxiety เหตุผลหลักๆก็คือในปี2 ปีที่ผ่านมาผมไปไหนไม่ว่าทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้หรือยุโรปจะพบผู้คนที่มีความกังวลทั้งนั้นแทบไม่มีใครที่ไม่มีความกังวลมารบกวนชีวิตจิตใจมันจะเป็นเรื่องแปลกถ้าคนไทยไม่พอๆกันที่จริงผมก็เจอคนไทยเยอะเหมือนกันปีที่ผ่านมาก็2 คนที่มีความกังวลก็แสดงออกบ่อยๆแม้แต่บางเจ้าจะอ้างว่าตัวเองไม่มีความกังวลแต่จะมีนัยยะบ่งบอกว่าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดมีความกังวลไม่ว่าในเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งยกตัวอย่างบางที่เรากังวลเรื่องคนนี้คือแฟนเพื่อนรักเราหรือเปล่ารักเรามันหน่อยแค่ไหนพอใจเราเป็นต้นถ้าเราคิดเรื่องนี้ดูดีๆมักจะเป็นการคิดโดยความกังวลรู้ตัวไม่รู้ตัวอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งหรือเกี่ยวกับการงานเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเห็นยังไงกับเราไว้วางใจเราไหมที่บริษัทนี้เราจะมีอนาคตอย่างไรมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนคิดเรื่องนี้ไม่ใช่คิดเพียงเป็นข้อมูลหรือเหตุผลมันจะมีเรื่องกินใจเราอยู่ด้วยซึ่งเป็นกลิ่นอายของความกลัวนักจิตวิทยาก็มักแยกกลัวคือกลัวโดยมีเหตุผลมีสิ่งอันตรายที่อยู่ต่อหน้าเราโดยตรงแต่มนุษย์เราเพราะเรามีการคิดแล้วก็จำเรื่องราวอย่างมนุษย์เรากลัวสิ่งที่มักจะอ้างว่าไม่มีเหตุผลหรือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าอาจจะเป็นสิ่งที่รออยู่ในอนาคตหรือสิ่งที่สงสัยอยู่หรือแม้แต่สิ่งที่ผ่านไปแล้วแต่เราก็กังวลว่าเหตุการณ์นั้นเรื่องราวนั้นจะส่งผลต่อเราต่อไปสิ่งเหล่านี้นอกจากเราคิดกับมันเรากังวลแม้แต่คนไทยใช้คำว่าคิดถึงถ้าดูดีๆคิดถึงอ
อาจจะมีมุมของความรักความอะไรอาวรณ์แต่อีกทางหนึ่งอาจจะมีกังวลแอบแฝงอยู่จะมากหรือจะน้อยจะเบาหรือจะแรงก็คอยศึกษากันเฉพาะอย่างยิ่งสมัยนี้มนุษย์เราทั่วโลกกำลังกังวลเรื่องการเมืองหลายประเทศมีความไม่มั่นคงทางการเมืองแถมกังวลเรื่องเศรษฐกิจแม้แต่อ่านหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นบางสิ่งบางอย่างแต่สำหรับคนจำนวนมากสถานะทางเศรษฐกิจก็ไม่มั่นคงเท่าไหร่แม้แต่คนร่ำรวยก็กังวลว่าร่ำรวยมากพอไหมเป็นต้นแล้วเราอยู่ในยุคที่นักวิทยาศาสตร์ประกาศอย่างชัดเจนว่าพฤติกรรมมนุษย์เช่นระบบอุตสาหกรรมทั้งหลายเฉพาะอย่างยิ่งที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันกระทบสิ่งแวดล้อมทั่วโลกและกำลังส่งผลต่อระบบดินฟ้าอากาศอย่างน่าเป็นห่วงใครอ่านตามข่าวนี้บ้างก็มีโอกาสกังวลยิ่งถ้าเราคิดถึงอนาคตของลูกหลานมันต้องกังวลไม่กังวลมันคล้ายกับว่าไม่รู้เรื่องใช่หลายคนจะพยายามกลบหรือกดเก็บความรู้สึกที่เรียกว่า anxiety แต่การเก็บหรือกลบไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีเป็นไปได้ที่มันจะแอบแฝงแล้วก็กินใจในระดับลึกบางที่จะแสดงออกทางในระบบลำไส้จะมีความรู้สึกไม่ดีในทางลำไส้บางครั้งอันนี้จะเกี่ยวกับสิ่งที่โนบลักเรียกว่าหลักย่อยพดุงต้นก็คือเพื่อเอาตัวรอดกันกินกันอยู่ซึ่งก็เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเรื่องสุขภาพเดี๋ยวนี้โรคเช่นมะเร็งหรือเลือดแตกในสมองแม้แต่เบาหวานโรคอ้วนกำลังกระทบชีวิตมนุษย์จำนวนมากๆทุกครอบครัวจะมีใครสักคนที่เป็นทุกข์เพราะเรื่องนี้และหลายต่อหลายครั้งคนที่ร่วมครอบครัวก็จะกังวลด้วยพ่อแม่พี่น้องของเราจะหายหรือจะเป็นยังไงต่อไปแถมมีเรื่องกินเหล้าคนติดเหล้าติดยาประเด็นที่จะกังวลมีไม่อ่านเมื่อฟังคนเล่าทุกข์ของชีวิตเขาผมรู้สึกว่าหัวข้อ anxiety ความกังวลเครียดลึกๆในใจเพราะกังวลซึ่งเป็นความรู้สึกไม่ใช่เพียงความคิดอัน
นี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนนอนไม่หลับหรือกินยานอนหลับคนขัดแย้งกับเพื่อนกับแฟนในเรื่องไปตะเลดเด็กที่ไม่ควรเสียเวลาในเดี๋ยวนี้คนพอเครียดกังวลเขาจะกระทบเล็กน้อยเขาก็คุมตัวไม่ได้ผมจึงรู้สึกว่าพอสังเกตสิ่งเหล่านี้ใน4 ทวีปรวมทวีปเอเชียด้วยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยก็สมควรที่เราจะศึกษาโดยวิธีโนบลักษ์แล้วก็การทำแพนเนลเล่าสู่กันฟังเฉพาะอย่างยิ่งในการอบรมครั้งนี้อยากจะขอพวกเรามาร่วมมือกันศึกษาคำถามเช่นข้าพเจ้าที่เป็นหลัก2 3 4 5เป็นต้นจะรู้สึกกังวลในตัวเองทั้งกายทั้งใจอย่างไรบ้างและแสดงออกอย่างไรเช่นอยู่นิ่งไม่ได้พูดแบบไม่มีสติขับรถอย่างสะเพร่าเป็นต้นมีหลายด้านหลายมุมเราใช้โนบลักษ์เพื่อดูว่าหลับแต่ละหลับ5 6 7 8เป็นต้นจะรู้สึกกังวลเหมือนกันแค่ไหนต่างกันอย่างไรผมคาดเดาว่าต่างกันในบางส่วนก็เหมือนกันในบางส่วนแต่จะเป็นอย่างไรกับพวกเราที่ศึกษาโนบลักษ์ก็ขอให้มาแชร์กันนอกนั้น anxiety ความกังวลจะกระทบความสัมพันธ์ของเราเฉพาะยิ่งความสัมพันธ์ที่สำคัญ ผู้ที่เรารักระหว่างเรากับพ่อแม่กับลูกพี่น้องคนร่วมงานเจ้านายเป็นต้นหรือเมื่อ2 ปี 5 ปี 10 ปีก่อนคนไทยจำนวนมากกังวลเรื่องสุขภาพในหลวงร.9แม้ทุกวันนี้อาจจะกังวลอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับในหลวงองค์ปัจจุบันคนอาจจะไม่กล้าพูดเรื่องรัฐบาลปัจจุบันแต่การไม่พูดไม่ได้หมายความว่าไม่ได้กังวลไม่ได้มีอะไรที่กินใจกินหัวกินลำไส้หรือท้องเราจะใช้โนบลักษ์เพื่อช่วยให้พวกเรามองตัวเองให้ดูดีๆว่าความกังวลในชีวิตเรามีอย่างไรมากน้อยแค่ไหนเป็นปัญหาเมื่อไรและจะมีบางเวลาบางสถานการณ์ที่ความกังวลเป็นประโยชน์มีได้ไหมขอให้มาศึกษาการเราแบ่งปันแล้วก็แน่นอนต้องมีคำถามเกี่ยวกับและเมื่อความกังวลมีผลกระทบทางลบทางเสียหายเราจะรู้เท่าทันอย่างไรเราจะคลี่คลายอย่างไรเราจะลดลงอย่างไรคือจะมีแนวปฏิบัติกับความกังวลอย่างไรบ้าง
สุดท้ายเนื่องจากเราจัดอบรมแบบแพนเนลเราก็จะฟังเพื่อนหลักทุกหลักมาเล่าความกังวลที่เขาพอจะมองออกในชีวิตตัวเขาอันนี้ก็จะช่วยเรารู้เท่าทันเมื่อผู้สำคัญในชีวิตเรากังวลอยู่ถ้าเราไม่ละเอียดในเรื่องนี้ผู้ใกล้ชิดอาจจะกังวลเรื่องและเราไม่รู้ไม่ชี้ซึ่งจะมีผลเสียต่อความเป็นเพื่อนถ้าเรารู้ตัวเราจะสามารถเป็นเพื่อนพี่น้องกันที่น่ารักมากขึ้นถ้าเราไม่รู้เท่าทันบางที่ความกังวลในคนหนึ่งที่อยู่ข้างในในระดับลึกอาจจะไม่แสดงออกโดยการพูดหรือโดยพฤติกรรมที่ชัดๆแต่พวกเรามีใจที่รับคลื่นความรู้สึกจากผู้อื่นโดยบางครั้งเรารับโดยไม่รู้บางทีเพื่อนกังวลในระดับลึกแล้วเรารับทำให้เราไม่สบายใจอะไรก็ไม่รู้ถ้าเราเข้าใจในเรื่องกังวลมากขึ้นถ้าเราสามารถดูออก anxiety ในตัวเองและผู้อื่นดีขึ้นเร็วขึ้นความกังวลของคนอื่นจะกระทบเราน้อยลงอย่างน้อยเมื่อเราถูกกระทบเราจะรู้ตัวและจะเป็นปัญหาน้อยลงก็ขอให้คำชี้แจงเหล่านี้ช่วยให้เราพิจารณาว่าเหมาะไหมที่จะเข้าร่วมหวังว่าจะได้พบกันอีกไม่กี่อาทิตย์ขอสวัสดี